สตอรี่เรื่องสยองก่อนที่เราจะไปฟังฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับและที่อนาคตวงศ์ต้นต่อการตัดหัวเผาตัวถวายเป็นพุทธบูชาจากข่าวอดีตพระสงฆ์จากจังหวัดหนองบัวลำพูสร้างกิโยตินเพื่อตัดหัวตัวเองถวายเป็นพุทธบูชาจนสร้างความแปลกประหลาดปนสยองขวัญให้กับคนไทยไม่นออยแต่เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกย้อนกลับไปในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อกว่า200 ปีก่อนก็เคยมีหลายคนกระทำเรื่องในทำนองดังกล่าวเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเช่นกันในบทความและที่อนาคตวงศ์พุทธศาสนาประชานิยมยุคต้นรัตนโกสินทร์ในวารสารดำรงวิชาการปีที่ 8 ฉบับที่ 2 เขียนโดยสรัญ ทองปานได้ยกเหตุการณ์การบูชาด้วยเลือดและด้วยเนื้อของตนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและอธิบายถึงสาเหตุที่มาของคติความเชื่อดังกล่าวไว้บุคคลหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีคือนายบุญเรืองเผาตัวตายที่วัดอรุณโดยในสมัยรัชกาลที่1ราวพุทธศักราช 2333 โดยนายบุญเรืองนายทองรักและคุณศรีกันทัดสามสหายผู้มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาพากันไปยังพระอุโบสถวัดครุฑารามตั้งสัตยาธิษฐานสิ่งดอกบัวอ่อนคนละ1 ดอกบูชาพระพุทธเจ้าว่าถ้าผู้ใดจะสำเร็จแก่พระโพธิญาณในอนาคตการแล้วขอให้ดอกบัวของผู้นั้นจงบานเห็นประจักษ์โดยแท้วันรุ่งขึ้นปรากฏว่าดอกบัวของนายบุญเรืององค์บานทิ้งดอกเดียวเช่นนั้นนายบุญเรืองจึงมุ่งถวายชีวิตของตนเพื่อพระพุทธศาสนาพงศาวดารบันทึกเหตุการณ์ต่อจากนั้นว่าตั้งแต่นั้นมานายบุญเรืองก็มาอาศัยอยู่ที่กาประเรียนเก่าณวัดแจ้งตั้งสมาทานพระอุโบสถศีลฟังพระธรรมเทศนาเอาสำลีชุบน้ำมันเป็นเชื้อพาดแขนทั้ง2 ข้างจุดเพลิงบูชาตาประทีปทุกวันครั้งถัดถึงณวันศุกร์เดือน3ขึ้น8 ค่ำเวลากลางคืนประมาณทุ่มเศษนายบุญเรืองฟังพระธรรมเทศนาจบแล้วก็นุ่งห่มผ้าชุบน้ำมันเดินออกมาหน้ากาประเรียนนั่งพับเพียบพนมมือตั้งสติรักษาจิตระงับสงบดีแล้วจุดเพลิงเผาตัวเข้าเมื่อเปลวไฟวุบท่วมตัวนั้นนายบุญเรืองร้องประกาศแก่คนทั้งปวงว่าสำเร็จความปรารถนาแล้วขณะที่นายบุญเรืองกำลังเผาตายอยู่นั้นปรากฏว่ามีคนยืนดูประมาณ 500-600 คนเศษบ้างก็ร้องสาธุการบ้างโยนผ้าเข้าไปในกองไฟเพื่อเป็นการบูชาเมื่อไฟสงบลงจึงนำศพใส่ลงและสวดพระอภิธรรม3 คืนเสร็จจึงนำไปฌาปนกิจที่ทุ่งนาวัดหงส์มีเรื่องเล่าต่อว่าเมื่อเผาศพนั้นปลาในท้องนาประมาณ 11-12 ตัวกระโดดเข้ามาตายในกองไฟด้วยและเมื่อไฟดับก็เห็นอธิของนายเรืองเป็นสีเขียวขาวเหลืองสร้างความแปลกประหลาดให้กับผู้คนจนที่สุดจึงนำอธิใส่โกฐนำเก็บไว้ที่วัดอรุณหลังจากเหตุการณ์นายบุญเรืองเผาตัวตายที่วัดอรุณอีก27 ปีต่อมาในพุทธศักราช 2360 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 2นายนพผู้มีความมุ่งหมายที่จะบรรลุเป็นพระโพธิญาณอีกคนหนึ่งก็ได้กระทำการเผาตัวตายและสถานที่แห่งเดียวกันนี้เองและภายหลังได้มีการสร้างรูปนายบุญเรืองและนายนพเป็นหินสลักไว้ที่วัดอรุณพร้อมกับสร้างจารึกบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดจากเหตุการณ์ทั้ง2นี้สรัญ ทองปานอธิบายไว้ว่ามีสาเหตุมาจากคติความเชื่อเรื่องพระอนาคตวงศ์ซึ่งแพร่หลายตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาแล้วพระอนาคตวงศ์หรือที่เรียกในคัมภีร์ว่าทศโพธิสัตว์นิสสังหรือทศโพธิสัตตุปัฏฐายสันนิษฐานว่ารจนาขึ้นในอาณาจักรล้านนามีเนื้อหาว่าด้วยพุทธประวัติของพระอนาคตของพระพุทธเจ้า10 พระองค์พระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนมีชาติกำเนิดที่แตกต่างหลากหลายบ้างเป็นกษัตริย์บ้างเป็นขุนนางบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานหากแต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นลักษณะร่วมกันคือการบำเพ็ญกุศลในระดับอุกฤษระดับสูงสุดด้วยความเด็ดขาดและรุนแรงเช่นเชือดศีรษะหรือจุดไฟไว้บนศีรษะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชายอมถูกประหารชีวิตเพื่อให้ได้ถวายไถ่ทานแก่พระพุทธเจ้าก่อนผู้ใดยกโอรสธิดาให้ยักย้ายกินเป็นทานหรืออย่างในพระชาติที่เป็นพญาช้างก็อุทิศนาข้างหนึ่งสร้างโลงอีกข้างทำเป็นแจกันและใช้ศีรษะเป็นที่ประชุมเพลิงศพของพระอรหันต์เรื่องพระอนาคตวงศ์นี้ได้ส่งผลให้ผู้คนในยุคนั้นยึดถือเอาการสละชีวิตเพื่อบูชาพระรัตนตรัยแลกเอาพระนิพพานคงถือเป็นบุญกิริยาอันใหญ่หลวงและเป็นเรื่องน่าเลื่อมใสศรัทธาโดยนอกจากกรณีของนายบุญเรืองและนายนพนี้แล้วปรากฏว่ายังมีเหตุการณ์ทำนองนี้อีกเช่นมีสตรีบางคงไปสักการะพระพุทธบาทที่สระบุรีนำน้ำมันเทลงในอุ้งมือปั้นเด่นเป็นขาอย่างร้อยได้ตั้งกลางใจมือจุดไฟแทนตะเกียงบูชาพระพุทธบาทซึ่งก็เป็นลักษณะเดียวกันกับการกระทำของนายบุญเรืองที่ว่าเอาสำลีชุบน้ำมันเป็นเชื้อพาดแขนทั้ง2 ข้างจุดเพลิงบูชาตามประทีปทุกวันไม่เพียงแต่ชาวบ้านสามัญชนในหมู่ชนชั้นสูงก็มีเรื่องทำนองนี้เช่นกันนั่นคือสมเด็จพระโบราชเจ้ากรมพระราชวังบนหารสุนหารหรือวังหน้าในสมัยรัชกาลที่1ดังมีบันทึกว่าในช่วงบั้นปลายพระชนทรงพระประชวรหนักเสด็จมาวัดมหาธาตุ
รับสั่งจะนมัสการลาพระพุทธรูปแล้วทรงพยายามเอาพระแสงแทงพระองค์เองเพื่อถวายพระแต่มีผู้เข้าห้ามและแย่งพระแสงไปได้ทันเสียก่อนบำเพ็ญวินผู้รวบรวมประชุมพงศาวดารฉบับพระภาค3พระอนาคตวงศ์กล่าวไว้ว่าอนาคตพุทธะทำให้ผู้ที่มีศรัทธานำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นและเข้าสู่โพธิญาณกลายเป็นความจงรักภักดีจนกลายเป็นลัทธิไปก็มีขณะที่สรัญทองปานกล่าวว่าความศรัทธาในพระอนาคตพุทธเจ้านี้อาจเรียกได้ว่าเป็นพุทธศาสนาลัทธิอนาคตวงศ์ซึ่งน่าจะเป็นพุทธศาสนากระแสหลักหรือเป็นพุทธศาสนาประชานิยมยุคต้นรัตนโกสินทร์สรัญทองปานอธิบายว่าคติความเชื่อจากลัทธิอนาคตวงศ์เข้มข้นมากในสมัยรัชกาลที่3ถึงสมัยรัชกาลที่4พระองค์ทรงตำหนิและประกาศเตือนถึงผู้คนที่ยังยึดคติความเชื่อนี้ว่าไม่ควรกระทำเป็นอันขาดดังความมาว่าได้ฟังคำเล่าลือและได้ฟังพระสงฆ์บางรูปที่ไม่ได้เล่าเรียนศึกษาพระไตรปิฎกธรรมให้รู้จริงมาเทศนาและลามใกล้จะเสียจริตพันนาสรรเสริญว่าเป็นบุญเป็นกุศลมากแล้วหลงไหลเห็นตามไปเหมือนอย่างเผาตัวบูชาพระรัตนตรัยและเชือดคอเอาศีรษะบูชาพระเชือดเนื้อรองเลือดใส่ตะเกียงตามบูชาสตอรี่เรื่องสยองขอบคุณที่รับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ